เคยรู้สึกเหนื่อยมากๆไหมคะกับการต้องคอยแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงหรือแบบพยายามเข้าไปจัดการให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่เราอยากให้เป็นเหมือนแบกอะไรหนักๆไว้ตลอดเลยเนาะอืมเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกันดีเลยครับ การพยายามไปค o n t r o l สิ่งที่มันอยู่นอกเหนือเราเนี่ย มันสูบพลังงานชีวิตเราไปเยอะมากจริงๆนะครับ สวัสดีค่ะต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกับเรานะคะที่เราจะมาคุยเรื่องน่าสนใจกันวันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่อาจจะช่วยเรื่องความเหนื่อยล้าที่ว่านี้ได้ค่ะมาจากคุณเมลโรบินส์ผู้เขียน The 5 Second Rule ชื่อแนวคิดว่า Let Them Theory ค่ะ ใช่ครับ คุณเมลโรบินส์นี่พื้นฐานเธอก็น่าสนใจนะครับ จากคนที่เคยเจอปัญหาเยอะแยะเลยหนี้สินว่างงานชีวิตคู่ แต่เธอก็พลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้ด้วยเครื่องมือง่ายๆที่เธอค้นพบ แล้ว Let Them Theory เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังมาก ที่มาของมันก็น่ารักดีนะคะ มาจากลูกสาวเธอเองเลย ตอนนั้นเธอกำลังจะเข้าไปช่วยจัดการเรื่องร้านอาหารดินเนอร์ก่อนงานพรอมให้ลูกชายกับเพื่อนๆ ลูกสาวก็เบรกไว้บอกว่าแม่ปล่อยพวกเขาไปเถอะมอมเลดเดมอะอะไรเงี้ย ใช่ใช่คำง่ายๆแค่นี้เลย แต่มันเหมือนแบบปิ้งทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยนะครับว่าเราเสียพลังงานไปเปล่าๆทำไม กับการพยายามจะไปยุ่งเรื่องคนอื่น คือแก่นของ Let Them Theory จริงๆก็คือการยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่าเราควบคุมความคิด ความรู้สึก หรือการกระทำของคนอื่นไม่ได้เลย สิ่งเดียวจริงๆที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยเรามักจะเผลอไงเผลอเขาไปพัวพันตลอดอยากให้เพื่อนร่วมงานชอบเราอยากให้แฟนไม่งอนเราอยากให้คนรอบตัวแฮปปี้ซึ่งมันก็คือการพยายามคอนโทรลข้างนอกทั้งนั้นเลยพอไม่ได้ดั่งใจก็เหนื่อยเองถูกต้องครับตรงประเด็นเลย ซึ่งทฤษฎีนี้มันจะมี2 ส่วนสำคัญนะ ส่วนแรกคือ let them ที่แปลว่าปล่อยพวกเขาไป มันคือการให้พื้นที่ให้อิสระคนอื่น เขาจะเป็นตัวของตัวเอง คิดรู้สึกทำอะไรในแบบของเขา แม้ว่าเราอาจจะไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ อย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนซีเราเลยนะจัดปาร์ตี้กันแต่ไม่ได้ชวนเราแทนที่จะมานั่งน้อยใจว่าทำไมไม่ชวนก็ลองหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเอง let them ปล่อยเขาไป ใช่ครับ ทีนี้พอเรา let them ได้แล้ว ส่วนที่2ที่สำคัญมากๆ และเป็นส่วนที่ดึงพลังกลับมาให้เราจริงๆ คือ let me แล้วฉันล่ะจะทำอะไร มันคือการดึงโฟกัสกลับมาที่ตัวเราเอง รับผิดชอบการตอบสนอง ความรู้สึก การกระทำของเราหลังจากนั้น อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องเพื่อนไม่ชวนไปปาร์ตี้ พอเรา let them ปล่อยเขาไปแล้ว let me ก็คือหันมามองตัวเองว่า ความสัมพันธ์เรากับเพื่อนช่วงนี้เป็นไงนะ เราใส่ใจดูแลมันดีพอหรือเปล่า หรือ let me อาจจะหมายถึงว่า งั้นฉันไปหากิจกรรมอื่นทำดีกว่า สร้างความสุขให้ตัวเองไม่ต้องรอใคร ใช่เลยครับแบบนั้นเลยคือการเอาพลังงานที่เคยเสียไปกับการกังวลเรื่องคนอื่นเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัวเรา การกระทำของเรา การตอบสนองของเรา นี่แหละคือหัวใจเลย แล้วพอทำแบบนี้ได้นะประโยชน์ที่ตามมาชัดๆเลยก็คือ ความเครียดในชีวิตประจำวันมันลดลงเยอะ นึกออกเลยค่ะ บางทีเรื่องจิ๊บจอยมากเลยนะ เจอคนขับรถปาดหน้าแคชเชียร์ช้า คนไอไม่ปิดปากบนเครื่องบิน เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ทำเราหงุดหงิดไปได้ทั้งวันจริงใช่ครับ ถ้าเราใช้ let them ก็คือปล่อยเขาไป เขาจะเป็นแบบนั้น เราคุมเขาไม่ได้ แต่ let me นี่สำคัญ คือแล้วฉันจะเลือกตอบสนองยังไง ฉันจะปล่อยผ่านไหม ฉันจะหายใจลึกๆ หรือฉันจะขยับที่นั่งใส่หน้ากาก เราเลือกการตอบสนองของเราได้ ๆ หรือแม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างการรับมือกับคำวิจารณ์การตัดสิน สมมุติเราอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆโพสต์เรื่องธุรกิจ กลัวเพื่อนเก่ามองว่าเราเปลี่ยนไป ก็ let them ให้เขาคิดไป ส่วน let me คือฉันจะทำสิ่งที่ฉันเชื่อต่อไป ตั้งใจพัฒนาตัวเอง จริงๆครับหลักการนี้มันช่วยเรื่องความสัมพันธ์ได้มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวเพราะเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอาจจะมีช่วงที่ห่างหายกันบ้างตามภาระหน้าที่ความสนใจที่เปลี่ยนไปการใช้ let them คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นเรา let me คือการเลือกว่าแล้วเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้
เราจะเป็นฝ่ายติดต่อก่อนไหมหรือเราจะให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน โดยต้องไม่พยายามฝืนให้มันเหมือนเดิมเป๊ะ อืม สรุปแล้ว Let Them Theory ก็เหมือนเป็นเครื่องมือง่ายๆเลยนะคะ ช่วยให้เราเลิกเปลืองพลังงานไปกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวเราที่เราคุมไม่ได้ แล้วก็ดึงอำนาจกลับมาที่ตัวเองผ่านการ Let Them คือปล่อยวางเรื่องคนอื่นสถานการณ์อื่น และ Let Me คือเลือกที่จะตอบสนองและจัดการชีวิตเราเอง ๆ สิ่งก็น่าสนใจนะครับว่า แนวคิดที่ฟังดูเหมือนใหม่ๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้วมันสอดคล้องกับหลักปรัชญาโบราณหลายอย่างเลยนะ รวมถึงหลักจิตบำบัดแล้วก็คำสอนทางศาสนาด้วยซ้ำไป แสดงว่ามันคงเป็นสัจธรรมบางงานที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้เป็นสุขขึ้นจริง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลาย ๆ คนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เพื่อให้ชีวิตมันเบาสบายขึ้นไม่ต้องแบกอะไรที่ไม่จำเป็นเนาะ ๆ ครับผมเห็นด้วยเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้อาจจะลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า มีสถานการณ์ไหนในชีวิตเราตอนนี้ ที่การลองใช้ Let Them อาจจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือว่าปลดปล่อยความกังวลลงได้บ้าง วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ หวังว่าเนื้อหาที่เรานำมาคุยกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดใหม่ๆให้กับคุณผู้ฟังได้บ้างนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดประเด็นน่าสนใจที่เราจะนำมาคุยกันในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ